ครับก็มาดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเวลา 15 นาฬิกานะครับตอนนี้นะครับบริเวณจุดศูนย์กลางเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมพายุเนี่ยยังจุดศูนย์กลางนี่ยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับคาดว่าจะขึ้นฝั่งประมาณช่วง6 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปนะครับช่วง 18 นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็จะเริ่มหนักขึ้นเนี่ยช่วงประมาณสัก 16 นาฬิกานะครับนะจุดที่ลมแรงที่สุดนะครับครับและนี่ก็เป็นนะครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับล่าสุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ 16 นาฬิกาเรื่อยไปนะครับจนถึงช่วงดึกๆนะครับหนักสุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาเนี่ยจุดศูนย์กลางเนี่ยจะขึ้นฝั่งพอดีนะครับก็บริเวณนี้นะครับนะขอซูมหน่อยนะครับนะอิโตะนี่น่าจะได้รับนะครับผลกระทบอย่างหนักเช่นกันนะครับแล้วก็แถวซิบะนะครับทะเตะยะมะนะครับ